ต้นทุนบุญบารมีของแต่ละคนนั้นมีไม่เท่ากันคนที่สร้างบุญบารมีมีต้นทุนบุญบารมีเขามีมากเขาก็สำเร็จได้ไวแต่ตรงนี้ก็เหมือนกับการเดินทางขึ้นมาจากลานพระศิวลีเดินขึ้นมาคนที่มีกำลังร่างกายถึงเดินแล้วก็เดินถึงไหลส่วนที่กำลังร่างกายก็ถึงที่ไหลนี่จะเป็นเรื่องที่ เราบอกว่าเสีย